ไม่ทันไรก็ไปซะแล้วเนอะทั้งมังกี้จังกับคนอื่นๆเก่งกันขึ้นเยอะเลยเห็นด้วยงั้นเหรอใช่ฉันเป็นแฟนพวกเขานี่เห็นแล้วนึกถึงอะไรขึ้นมาบ้างไหมล่ะคุณเรย์ก็คงงั้นมั้งโอ้โหฮะนี่เรือเจ๋งจังเลยนะเรือขโมยมาเนอะบ้านฉันโดนไฟไหม้เดี๋ยวต้องมาอยู่บนนี้งั้นเหรอแล้วนายชื่ออะไรเรลลี่ส่วนฉันโรเจอร์การพบกันครั้งนี้คงเป็นชะตานะเรลลี่ชะตาเหรอไม่มาพลิกโลกใบนี้กับฉันหน่อยเหรอโลกเหรอ นายคิดว่าตัวเองเป็นใครฮะไปให้พ้นไปถึงเรือลำนี้จะเล็กนะแต่ถ้าบังคับดีๆก็น่าจะผ่านพายุได้แทบทุกรูปแบบเหมาะที่พวกเราจะใช้ออกทะเลเลยนะว่าไหมพวกเราออกทะเลอย่าตัวเองได้ไหมทำไมฉันต้องทำงั้นด้วยก็บอกแล้วไงว่าจะพลิกโลกนะเอาละออกเรือได้เลยเรลลี่งา บางทีโลกนี้อาจจะไม่มีความบังเอิญก็ได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่างมีเหตุผลชะตาปั้นแต่งทุกอย่างขึ้นมาอย่างรอบคอบยังไงซะลูฟี่ก็กลายเป็นผู้ชายที่ดูเหมาะกับหมวกใบนั้นขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วถ้าโตขึ้นกว่านี้อีกนิดก็คงจะไม่เลวเหมือนกัน